สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนพลาสติกนะครับแกลลอนใส่ขนมที่เราไม่ใช้แล้วเป็นโหลใสนะครับทีนี้เราจะนำตัวลักษณะของเนี้ยมาทำเป็นลักษณะของที่ใส่ขยะขยะเปียกกันนะครับทำเป็นที่ทิ้งขยะเปียกก็คือเป็นหลุมแล้วขุดลงไปนะครับคือเป็นแบบมินินะครับก็คือมีของเหลือของใช้เปลือกผลไม้ก้างปลาเศษข้าวก็เทลงไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็คือกระบวนการย่อยของเขาก็จะลงไปเองนะครับทำให้ดินมีคุณภาพเพิ่มขึ้นครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม